สวัสดีค่ะขอบคุณที่ดูช่อง EVTV ค่ะวันนี้ในอเมริกาเป็นวันเซนต์แพทริกค่ะวันเซนต์แพทริกเป็นการเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นในวันที่ 17 มีนาคมทุกๆปีค่ะซึ่งเป็นวันตายของคนที่ชื่อเซนต์แพทริกค่ะคำว่า Saint แปลว่านักบุญค่ะนักบุญแพทริกเป็นนักบุญคนสำคัญจากประเทศไอร์แลนด์ที่มีชีวิตอยู่ประมาณ 1,000 ปีหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานค่ะปลายแชมร็อกเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไอร์แลนด์ค่ะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของวันเซนต์แพทริกด้วยค่ะปลายแชมร็อกเป็นใบเขียวเล็กๆที่มี3 แฉกค่ะปลายแชมร็อกเป็นสัญลักษณ์ของวันเซนต์แพทริกเพราะว่าตามประเพณีนักบุญแพทริกใช้ใบแชมร็อกสอนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ค่ะเซนต์แพทริกนำ3 แฉกของใบแชมร็อกมาอธิบาย3 องค์สำคัญในศาสนาคริสต์ค่ะพระบิดาพระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะใบแชมร็อกโดยปกติแล้วมี3 แฉกค่ะแต่นานๆครั้งมันจะมี4 แฉกซึ่งถ้าหาใบแชมร็อกที่มี4 แฉกถือว่าเป็นคนโชคดีค่ะถ้าวันเซนต์แพทริกคือเทศกาลของประเทศไอร์แลนด์ทำไมคนอเมริกาเฉลิมฉลองวันเซนต์แพทริกคะเพราะว่าจริงๆแล้วมีคนเชื้อสายไอริชจำนวนมากในอเมริกาค่ะถึง33 ล้านคนค่ะผู้อพยพชาวไอริชนำวันเซนต์แพทริกมาสหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็วันเซนต์แพทริกกลายเป็นการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมไอริชทุกอย่างค่ะไม่ใช่นักบุญแพทริกอย่างเดียวค่ะนอกจากใบแชมร็อกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะเห็นในวันเซนต์แพทริกคือเลป r คอนค่ะเลป r คอนเป็นคนแคระจากตำนานไอริชปกติเป็นผู้ชายตัวเล็กๆมีคราวใส่หมวกแล้วก็เสื้อผ้าสีเขียวค่ะอาชีพของเลป r คอนเป็นช่างซ่อมรองเท้าค่ะเลป r คอนชอบซ่อนหม้อที่เต็มไปด้วยเหรียญทองอยู่ที่ปลายรุ้งค่ะเลป r คอนมีเวทมนต์แล้วก็ชอบสร้างความวุ่นวายค่ะถ้าใครจับเลป r คอนได้เลป r คอนจะให้คนนั้นความปรารถนา3 ข้อค่ะจริงๆแล้วเลป r คอนไม่ค่อยเกี่ยวกับวันเซนต์แพทริกนอกจากว่าเลป r คอนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไอริชค่ะวิธีหลักที่คนอเมริกาเฉลิมฉลองวันเซนต์แพทริกคือขบวนแห่ค่ะเมืองหลายเมืองจะมีขบวนแห่ในวันเซนต์แพทริกค่ะปกติมีคนใส่เสื้อผ้าไอริชแล้วก็เล่นดนตรีไอริชด้วยค่ะอีกวิธีหนึ่งที่คนอเมริกาเฉลิมฉลองวันเซนต์แพทริกคือการใส่เสื้อผ้าสีเขียวค่ะมีความเชื่อว่าถ้าไม่ใส่สีเขียวในวันเซนต์แพทริกเลป r คอนจะมาหยิกค่ะแต่ถ้าใส่สีเขียวเลป r คอนมองไม่เห็นคุณค่ะจริงๆแล้วถ้าลืมใส่สีเขียวในวันเซนต์แพทริกคุณอาจจะถูกเพื่อนหยิกแทนเลป r คอนค่ะอีกอย่างหนึ่งคือคนอเมริกาชอบย้อมหลายอย่างให้เขียวในวันเซนต์แพทริกค่ะเช่นอาหารเบียร์หรือว่าของหวานต่างๆค่ะในเมืองชิคาโกเขาย้อมแม่น้ำชิคาโกให้เขียวค่ะมันสุดยอดจริงๆเอรินไม่เคยไปเมืองชิคาโกแต่อยากไปดูแม่น้ำเขียวค่ะในวันเซนต์แพทริกคนอเมริกากินเหล้าเยอะค่ะส่วนเอรินเองเป็นคนไม่กินเหล้าแต่ประเพณีที่เอรินชอบมากที่สุดคือการใส่เสื้อผ้าสีเขียวค่ะเอรินพยายามจะใส่ทุกๆปีค่ะเอรินหวังว่าคุณได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองวันเซนต์แพทริกในอเมริกาค่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่ถูกเลป r คอนหยิบค่ะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ